ประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลบุกเมืองหลวงคนเสื้อแดงที่รู้กันดีว่าคือจังหวัดอุดรธานีเพื่อไปช่วยหาเสียงให้กับนายคณิศร ขุริรังว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.อุดรธานีไม่วายแขวะนโยบายเรือธงในการแก้ปัญหาความยากจนของรัฐบาลโครงการหนองวัวซอโมเดลด้วยการให้ข้อมูลที่บิดเบือนทำให้บรรดาแกนนำรัฐบาลอดรนทนไม่ได้ต้องออกโรงมาสั่งสอนเป็นทิวแถวเริ่มจากนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยการกล่าวว่าการลงพื้นที่หนองวัวซอโมเดลมีการไปให้ความรู้กับชาวบ้านซึ่งเป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้องและเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดให้กับชาวบ้านจริงๆการลงพื้นที่ของฝ่ายค้านเราขอบคุณที่สนใจปัญหาชาวบ้านอยากให้ไปทำงานร่วมกับเราอะไรที่คิดว่าเราทำบกพร่องก็สามารถติติ่งได้เรื่องที่นายพิธาตั้งข้อสังเกตว่าการให้ชาวบ้านเช่าสัญญา3 ปีไม่ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์และมันทำอะไรไม่ได้มันสั้นไปเป็นการทำให้ชาวบ้านเข้าใจคลาดเคลื่อนจริงๆที่ดินถ้าอันไหนเป็นของประชาชนก็ต้องให้กรรมสิทธิ์ถ้าเป็นของรัฐก็ให้กรรมสิทธิ์ไม่ได้เช่นที่ของราชพัสดุเราไปออกนส.3ให้ชาวบ้านไม่ได้ยกเว้นเราไปแก้กฎหมายแต่ถ้าเป็นที่ในขอบข่ายงานของสปก.ที่ว่างเปล่าสามารถจัดให้ชาวบ้านได้ว่ากันไปตามกฎหมายอย่างหนองวัวซอเราได้มีการเปิดพิสูจน์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าให้ชาวบ้านเช่าทั้งหมดอันไหนของชาวบ้านผ่านการพิสูจน์สิทธิ์ก็ออกให้เลยแต่ถ้าอันไหนเป็นของราชพัสดุเราให้เช่าซึ่งการให้เช่าเราไม่ได้ว่า3 ปีแล้วเลิกระยะเวลาแรก3 ปีเมื่อหมดสัญญาก็สามารถขอต่อได้จะได้ฝึกให้ชาวบ้านมีวินัยและดูว่าเอาไปใช้ถูกต้องในทางที่ถูกกฎหมายก็ต่อให้นายสุทินกล่าวต่อว่าที่ผ่านมารัฐยังไม่เคยมีการยกเลิกสัญญาชาวบ้านขอก็ต่อให้ทุกรายข้อสำคัญที่สุดคือมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์จริงเราไม่เคยบอกว่าที่ราชพัสดุจะเอามาเป็นกรรมสิทธิ์เราไม่ได้บอกว่าที่ของทหารจะเอาไปเป็นกรรมสิทธิ์ให้ชาวบ้านเราก็ต้องรักษาทรัพย์สินของประเทศไว้ด้วยฝ่ายค้านอะไรที่รัฐบาลทำดีแล้วเป็นประโยชน์ชมบ้างก็ได้ถ้าไม่ชมจะให้ความรู้จริงๆก็ให้ในสิ่งที่ข้อมูลมันถูกต้องไปสร้างค่านิยมให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาเอาที่รัฐทั้งหมดหรือที่รัฐที่ไหนก็เป็นของชาวบ้านทั้งหมดมันอันตรายการเช่ามันดีอย่างหนึ่งเราให้ชาวบ้านทำถูกต้องตามกฎหมายทั้งนี้วันนี้ชาวบ้านที่หนองวัวซอหรือชาวบ้านที่เช่าที่ของรัฐต่อไปไม่มีใครสามารถไปชี้หน้าชาวบ้านได้ว่าบุกรุกและไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครจะไปขับไล่ชาวบ้านก็ไม่ได้ถ้ามีสัญญาเช่าก็ถือว่าทำกินถูกต้องถูกกฎหมาย3 ปีเราก็ต่อให้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านอยู่แบบไม่ถูกกฎหมายการเช่าก็ให้เช่าไปเรื่อยๆระยะแรกจาก3 ปีระยะที่2อาจให้เช่า10 ปีระยะที่3อาจจะเป็น20 ปีโดยสัญญาเช่าสามารถตกทอดถึงมรดกได้และสัญญาเช่าสามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ในการกู้เงินได้กับธนาคารของรัฐสมมุติจากเดิมที่ของรัฐไม่สามารถทำอะไรได้แต่ต่อจากนี้เราสามารถให้ประชาชนทำกินอย่างถูกกฎหมายนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังถึงกับกล่าวว่าการที่นายพิธาพูดว่าการให้สิทธิ์ในการเช่าที่ดินราชพัสดุหนองวัวซอไม่ใช่การให้กรรมสิทธิ์ประชาชนไม่มีความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินพูดแบบนี้ได้อย่างไรทางรัฐบาลอยากเรียกว่าหากเป็นคนเข้ามาทำงานจริงๆแล้วรู้กฎระเบียบต่างๆการแก้ไขปัญหาต่างๆมีกระบวนการที่ดินของประชาชนมีหลายรูปแบบการแก้ไขปัญหาต้องเริ่มที่ความเป็นจริงทุกคนล้วนปรารถนาให้ประชาชนมีสิ่งที่ดีที่สุดแต่การจัดการปัญหาต้องเข้าใจความเป็นจริงการให้สิทธิ์ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่หากเป็นสปก.จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่ป่าสงวนเป็นอีกแบบหนึ่งที่ราชพัสดุก็อีกแบบหนึ่งการวิจารณ์โดยไม่คำนึงถึงเนื้อหาพูดเพื่อใช้ในทางการเมืองตนว่าต้องหลีกเลี่ยงอยากให้มาคุยให้เกิดการแก้ไขปัญหาจริงๆดังนั้นวิจารณ์เช่นนั้นของนายพิธาในสายตานายภูมิธรรมมองว่าอยากให้ฝ่ายค้านดูความเป็นจริงและช่วยกันแก้ไขปัญหาประเทศชาติดีกว่านั่งพูดแล้วพยายามมองให้เป็นประเด็นการเมืองส่วนจะเป็นการตีกินทางการเมืองหรือไม่ประชาชนเป็นคนตัดสินแต่ต้องดูเจตนารมณ์วันนี้รัฐบาลพยายามทำให้ประชาชนอยู่ได้อย่างเหมาะสมหากจะมาบอกว่าแค่นี้ไม่ใช่สิทธิ์ทำกินจริงๆไม่ได้ดูเลยว่ามีปัญหาที่ดินของประเทศมีกี่ลักษณะมีประเด็นอะไรบ้างรัฐบาลต้องแก้ไขจากสภาพที่เป็นจริง
ตนว่านายพิธาต้องไปดูรายละเอียดอะไรต่างๆให้มากขึ้นก่อนวิจารณ์อย่าหยุดเฉพาะเรื่องเดียวแล้วเอาใจพี่น้องประชาชนอย่างเดียวและก่อนจะวิจารณ์ควรไปดูว่าที่ดินแต่ละส่วนมีความแตกต่างกันอย่างไรกฎหมายเอื้ออำนวยให้แค่ไหนเรามีกฎหมายอยู่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายหากกฎหมายที่มีอยู่ไม่เหมาะสมก็มาเสนอว่ากฎหมายนั้นมีข้อจำกัดอย่างไรรัฐบาลชัดเจนอะไรแก้ไขได้ก็แก้ไขอะไรที่ยังไม่ได้ก็หาทางออกคำพูดของนายภูมิธรรมเข้าสำนวนไทยที่ว่ามือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำกระแทกพรรคก้าวไกลเข้าอย่างจังมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ